พบกับนางเอกของเรื่องนะครับอาจารย์แม่อาจารย์คนึงนิดน่าสนใจครับเล่าเรื่องที่โชคดียังไงที่เป็นมะเร็งแล้วทำไมถึงเป็นมะเร็งเพราะว่าอยู่ๆก็ไม่คิดไม่ฝันที่มีอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปไหนก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คนแล้วเป็นมะเร็งได้ยังไงมันยุติธรรมไหมไม่ค่ะก็ยิ้มทำสีหน้าปกติแต่ลึกๆคือใจเป็นยังไงใจเป็นยังไงจะอยู่ๆหมอบอกเป็นมะเร็งจิตใจเป็นไงลึกๆคือใจตกแต่ด้วยสีหน้าที่เป็นเหมือนคนร่าเริงต่อยินดีค่ะว่าเป็นมะเร็งไปสอนทุกวันแต่บางวันสอนในสภาพอิดโรยปวดอยู่ข้างเดียวข้างซ้ายครึ่งตัวแต่พอท่านบอกว่าเป็นมะเร็งในใจคือจิตตกแต่แวบเดียวตายก็ตายนึกในใจอยู่ก็อยู่แต่จากนั้นคุณกิตขาก็ทำกิจกรรมจบพักพวกก็ไปส่งขึ้นเครื่องบินเข้ากรุงเทพเพื่อนที่ไปส่งคือคุณอ๋องเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นคนสุราษฎร์ด้วยกันคุณอ๋องอ่านฟิล์มคุณหมอพร้อมทั้งใบส่งตัวน้องเพนสังเกตว่าคุณอ๋องเพื่อนเธอมีอาการที่ตกใจเธอก็ไม่พูดเธอนิดโชคดีนะอวยพรเดี๋ยวกลับมาเจอจนกระทั่งย้อนกลับมาพบกันหลังจากที่มารับรางวัลที่คุณกฤษและคุณน้ามอบให้เธอเพิ่งมาบอกว่านิดรู้ไหมวันที่เขาไปส่งตัวเองขึ้นเครื่องอ่านจากฟิล์มอ่านจากข้อมูลรู้ทันทีว่าหนักมากเข้าใจแล้วทำไมคุณหมอส่งไปช่วงผ่าตัดอยู่ในห้องผ่าตัด12 ชั่วโมง12 ชั่วโมงทำอะไรบ้างคะเพิ่งรู้ค่ะเวลาผ่าตัดเหมือนนอนไม้กระดานแผ่นเดียวบล็อกหลังเพื่อใส่ท่อแป๊บเดียวหลับก่อนผ่าตัดคิดว่าจะต้องไปเจอคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตาทวดที่ใดที่หนึ่งคิดเหมือนนิยายค่ะแต่พอฟื้นมาไม่เจอใครสักท่านเหมือนหนังขาดไปแต่จุดที่รู้ว่าดีใจเมื่อถูกส่งตัวไปอยู่ห้อง ICU หลังจากเที่ยงคืนฟื้นมารู้ตัวตอนตี 4จุดแรกคือคลำหน้าท้องว่ามีถุงหน้าท้องหรือไม่ก่อนหน้านั้นทำการบ้านค่ะสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผู้ป่วยมะเร็งลำไส้คือการมีถุงหน้าท้องจากการที่เป็นคนกระดิกกระดาเฮฮาไปเต้นโบโซหรือทำอะไรสนุกให้กับใครต่อใครคงจะลำบากแต่โชคดีไม่มีถุงหน้าท้องแม้ว่าจะเป็นขั้น 3เพราะเป็นกลางลำตัวนี่ถามเป็นความรู้มันคืออะไรขั้น 3ขั้น 3ท่านขาคุณหมอรวมถึงความรู้ที่ได้รับขั้น 1คือพอปวดท้องปุ๊บไปตรวจแล้วยอมเสียเงินสัก 7,000 สัก10,000เพื่อตรวจเช็คทันทีแล้วก็ตัดทันทีก็จะตัดลำไส้แค่20 เซนแต่พอช้าไป7 เดือนท่านขากระเพาะอาหารถูกตัดไป 60% ม้ามถูกตัดกระบังลมถูกตัดตับอ่อนถูกตัดรวมแล้ว5 รายการก็คุ้มมาแล้วนะ5 รายการเสียเงินเท่าเดิมค่ะตัดไป5 รายการคุ้มค่ามากล่ะขั้น 3จริงๆคุณหมอว่าขั้น 4ดูหนักกว่าแต่ขั้น 3ลึกลับเลือกเลยครับจะรับคีโมแบบไหนจะยังไงจะมันเดี๋ยวมันต้องรับคีโมอ่ะรับคีโมค่ะหลังจากผ่าตัดไปแล้วถ้าขั้น 4 5อะไรมันคืออะไรมะเร็งจะมี4 ขั้นหลายท่านทราบซึ่งกับเรื่องนี้มะเร็งจะมี4 ขั้นเป็นแค่ขั้น 3เป็นแค่ขั้น 3ถือว่าโชคดีแล้วพฤติกรรมปกติเป็นคนเฮฮาร่าเริงพอขั้น 3ก็ขั้น 3ระหว่างที่นอนคุณหมอบอกอย่านอนติดเตียงนะออกมาเดินอะไรมากกว่าค่ะกลับมาคีโมท่านขาพอเป็นขั้น 3พักฟื้นเดือนครึ่งกลับไปหาคุณหมอบอกอุ๊ยดูแข็งแรงครับดูแข็งแรงก็นึกในใจไม่แข็งแรงได้ยังไงราชการออกให้ 199,000 ตัวเองออกเอง 80,000 ได้ทอนมา103 บาทแล้วก็ได้รับน้ำใจเมตรีจากทุกท่านทุกท่านต้องเจาะเลือดตรวจทุกอย่างถ้าเลือดท่านบอกจะเลือกอะไรคะจะเลือกอะไรครับระหว่างเข้าทางเลือดกับทางปากทำการบ้านมาเป็นอย่างดีถ้าเข้าทางเลือดป่านนี้ผมหมดแล้วค่ะเล็บก็จะหมดอาเจียนก็จะอาเจียนจะไม่เฮฮาเช่นนี้จึงเรียนท่านว่าขอเลือกทางปาก
ใจคิดว่าจะอยู่สั้นอยู่ยาวไม่ว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขทุกนาที ก็เลยเลือกทางปากคีโมเป็นยาชื่อซีโรดา1 ครั้งในการรับทุก3 อาทิตย์จะต้องเจอคุณหมอรับมาเพื่อห่างจากคุณหมอ3 อาทิตย์ก็จะทาน2 อาทิตย์หยุด7 วัน พอครบวันที่20นับไปก็เดินทางเข้ากรุงเทพไปหาคุณหมอมีเอฟเฟกต์ไหมเดี๋ยวแล้วมันเอาถ้ามันกินทางปากดีเขาก็กินทางปากหมดเลยเขาก็จะไปฉีดทำไมอย่างนี้ท่านทั้งหลายคุณหมอจะเป็นผู้วินิจฉัยว่าจะเลือกทางไหนที่ตัดสินใจเลือกทางปากเพราะรู้ว่าถ้าทางเลือดป่านนี้จะไม่สนุกสนานประมาณนี้ตัวก็จะซีดเซียวผมก็จะร่วงอื่นๆก็จะมีมากกว่านี้ก็ยังนึกค่ะจะอยู่3 วัน5 วัน3 ปี30 ปีไม่กังวลแค่ให้ทุกนาทีได้รื่นเริงเฮฮาได้มีความสุขทางเลือดมันก็จะไวหน่อยรักษาไวถึงเป็นแพ้เพ้อแต่พอหายปุ๊บก็หายไวแต่ถ้าทางปากนี่ก็ช้าหน่อยจะได้อยู่กับคุณกฤษและทุกท่านนานๆจะได้อยู่กันนานๆค่ะอยู่นานแบบมีความสุขผมไม่รู้ผมจะตายกับอาจารย์หรือเปล่าไม่รู้นะผมร่วงเยอะเลยเขาบอกน้องเพชรไม่เป็นไรพอล่าสุดที่ไปรับรอบที่5แวะไปตึกบ้องวานิชไปหารุ่นพี่ที่เป็นมะเร็งที่เธอเป็นกลุ่มจิตอาสาไปปรึกษาท่านทั้งหลายท่านบอกว่าน้องไม่ต้องตกใจถ้ามันร่วมเยอะกว่านี้น้องโกนเลยโกนเลยก็ยินดีค่ะเพราะเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้วโกนวันไหนก็ถือว่าเป็นแม่ชีเพิ่งศึกหรือเป็นนางเอกก็คิดไปในเชิงบวชก็มันไม่เป็นไรอายุปูนนี้แล้วค่ะใช่ค่ะไม่เป็นไรมะเร็งมาเร็งมาเยี่ยมเราแล้วเขาก็จะไปแต่ยังวางใจไม่ได้ยังวางใจตอนนี้ไปตรวจเรื่อยๆก็ยังไม่ได้ขยายเพราะการผ่าตัดนี่มันอาจจะไม่หายขาดแต่ตอนนี้ก็ยังไปหาหมอทีก็ไม่มีอะไรลามลุกลามแต่ย้อนกลับมาว่าสาเหตุที่อาจารย์เป็นมะเร็งเนี่ยเพราะอะไรล่าเริงสนุกสนานมันเครียดอะไรนักหนาที่ผมรู้มาคือความเครียดกับทานอาหารและอาจารย์มันไม่น่ามีเรื่องอะไรเครียดแล้วทำไมมันถึงมาเยี่ยมอาจารย์ครับท่านที่เคารพคะสิ่งหนึ่งที่มองย้อนเหมือนคุณคิดกล่าวประมาณ9 ข้อ 10 ข้อที่มีโอกาสเป็นมะเร็งแต่โชคดีค่ะที่เป็นที่ลำไส้เกิดจากสาเหตุหลักๆคือการรับประทานอาหารจานด่วนจะชอบมากเหตุผลที่ชอบเพราะเป็นคนที่เวลามีค่ามากจะต้องไปลงชื่อที่วิทยาลัยถ้าเกิด6:30ไม่สบายใจเหมือนกับตัวเองสายชีวิตสบายมากเลยกดกระจกบอกน้องหมูปิ้ง50ข้าวเหนียว10 บาทแล้วก็ทานแบบนี้เป็นประจำข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ทอดแล้วเป็นคนดื่มน้ำน้อยแล้วหนึ่งเรื่องที่พิสูจน์ได้คือท้องผูกบ่อยมากค่ะทานแล้วไอ้ร้านหมูปิ้งมันก็จะเจ๊งแบบอาจารย์บอกกินหมูปิ้งแล้วเป็นมะเร็งท่านขาวสอนเข้ากับงานวิจัยของ WHO ที่ออกมาวัน2 วันนี้ที่แจ้งว่าอาหารประเภทมือ2มือ3เช่นไส้กรอกเส้นอะไรต่างๆที่ท่านทานมันก็จะโยงตรงนี้ค่ะว่าพอรู้สาเหตุถ้าลองเช็คพฤติกรรมท่านถ้าท่านทานเป็นประจำลดละเลิกค่อยๆลดอย่าทานอะไรซ้ำๆให้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่าทานอะไรซ้ำๆเพื่อที่จะให้มีความหลากหลายครับแล้วถ้าเป็นไปได้ค่ะดื่มน้ำที่ตามหลักที่เรียนมา8 แก้วดื่มเกิน8 แก้วก็ได้ค่ะดื่มแล้วก็ถ่ายออกไปเขาก็จะช่วยได้ชื่อจารุพรอาจารย์จารุพรสุขสำราญนะคะเมื่อก่อนสอนวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดสุโขทัยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเองนะคะสามีเป็นนะคะเป็นขั้นสุดท้ายก็น้ำหนักลดภายใน5 วันประมาณสัก7 กิโลแล้วเขายกแขนขึ้นมาก็เจออะไรนะเหมือนก้อนไข่เนาะที่อยู่ใต้แขนแต่ตอนนั้นพอมีความรู้เรื่องสุขภาพอยู่บ้างก็เลยบอกเขาว่าถ้าจะบอกว่าเธอเป็นมะเร็งเนี่ยเธอจะกลัวไหมตอนเช้าเลยนะยังไม่เจอหมอเลยเขาบอกว่าเป็นขนาดนั้นเฉลิมบอกว่าเราว่าเธอเป็นหนักนะแต่เขาพูดคำแรกเลยนะเขาบอกเลยว่าไม่กลัวไม่เห็นจะต้องกลัวตายเลยก็เลยบอกเขาว่าถ้าเธอไม่กลัวก็คือรอดเพราะมะเร็งเนี่ยจะกลัวที่สุดก็คือกลัวเราใจกล้าหลังจากนั้นก็
ปรึกษามืออาชีพในเรื่องของการดูแลคนที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วหายนะคะอาจารย์ก็บอกว่า 80% รอดจากเรื่องบุญต้องให้นั่งสมาธิสวดมนต์ทันทีเลิกเนื้อสัตว์บกเพราะว่าสาเหตุของการเป็นมะเร็งมาจากการอักเสบเรากินสัตว์บกเนี่ยมันจะเป็นโอเมก้า 6 ค่ะแต่คนไทยเรากินโอเมก้า 3 น้อยมากซึ่งหลักการกินเนี่ยต้องบาลานซ์ระหว่างโอเมก้า 6 1 โอเมก้า 3 1อันนี้มารู้ทีหลังนะแต่ว่ารู้แน่ๆ ขยายความหน่อย ค่ะ ไอโอเมก้ามาเลย คืออย่างนี้ค่ะคือเรากินอาหาร 5 หมู่ถูกไหมคะแล้วตอนนี้จากนักวิทยาศาสตร์วิจัยออกมาว่าสาเหตุของการเกิดโรคทั้งหมดเนี่ยเกิดจากเรากินโดยเฉพาะไขมันเนี่ยค่ะที่เป็นโอเมก้า 6 ก็คือสัตว์บกโอเมก้า 3 ก็คือสัตว์ทะเลสัตว์บกเนี่ยทำไมเราต้องกินเพราะเราต้องมีการอักเสบเกิดขึ้นในตัวเราถ้าเราไม่มีการอักเสบเกิดขึ้นเราก็จะโดนประตูหนีบโดยที่ไม่เจ็บค่ะมือเราอาจจะขาดแต่ในขณะเดียวกันอาหารทะเลจะช่วยลดการอักเสบแต่เนื่องจากว่าประเทศเราไม่ค่อยมีอาหารทะเลถูกไหมคะเราก็จะกินอาหารสัตว์บกเยอะมากก็เกิดการอักเสบหลักการอักเสบง่ายๆอาจจะเกิดเป็นรูมาตอยด์นะคะอาจจะเป็นโรคสะเก็ดเงินหรือเป็นโรคอุ้มห่วงจนไปถึงสูงสุดก็คือเป็นมะเร็งได้แต่ในกรณีคนอักเสบเนี่ยถ้ามีอนุมูลอิสระเยอะซึ่งทุกวันนี้เราเจออยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็จะส่งเสริมนะอันนี้มาเรียนรู้ที่หลังนะคะในจังหวะนั้นที่แฟนเป็นเนี่ยก็ปรึกษามืออาชีพเขาก็บอกเลยว่าการดูแลที่ดีเนี่ยให้อาหารที่ดีเนี่ย 20%ที่สำคัญที่สุดคือการรักษานะอาจารย์โชคดีเรื่องการรักษาก็คือว่าถ้าเราเจอการรักษาเร็วเราก็จะไปได้หมายถึงว่ารอดเร็วปัญหาส่วนใหญ่คือมะเร็งจะลามหลังจากที่เรารู้ว่าเป็นมะเร็งค่ะบางคนเสียชีวิตทันทีหลังจากรู้ว่าเป็นมะเร็งนะไม่ควรจำเป็นต้องตายแบบนั้นค่ะเพราะว่าเรามีมะเร็งอยู่นั่งอยู่ทุกคนเป็นมะเร็งหมดนะคะเพราะเรามีเซลล์ที่เกิดการกลายพันธุ์ตลอดเวลาเพียงแต่เซลล์มะเร็งของเราเนี่ยยังไม่เติบโตมากพอเขารอเวลาที่เราอ่อนแอลงค่ะการอ่อนแอหมายความว่าไงนอนไม่พอใครที่นอนต่ำกว่า7 ชั่วโมงคนที่นอนต่ำกว่า7 ชั่วโมงจะอายุสั้นกว่าคนที่นอน9 ชั่วโมงฉะนั้นวันนี้คนปัญหาส่วนใหญ่คือนอนน้อยความเครียดค่ะเชื่อไหมว่ามันอยู่ในตัวเราตั้งนานแต่พอหมอบอกปุ๊บเครียดทันทีพอเครียดปุ๊บพวกนี้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วฉะนั้นวันนี้ให้สบายใจเลยนะว่าเราทุกคนเป็นจริงดีไหมฮะแต่ว่าให้เรามีความสุขมากๆเลยว่าเราต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงค่ะถ้าแข็งแรงยังไงก็ไม่มีปัญหาสำคัญคือวันนี้ต้องกินบาลานซ์ระหว่างสัตว์บกกับสัตว์ทะเลนะคะเริ่มกลับมาสนใจเรื่องนะคะขออนุญาตแชร์เท่านี้นะคืออย่างนี้ปัจจุบันนี้สามีมีอายุห่างจากมะเร็งมาแล้ว7 ปีแต่มะเร็งเป็นแล้วไม่มีทางหายนะคะจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตแต่ว่าเรามีสิทธิ์ดูแลมันได้ตลอดชีวิตเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะก็ตรวจเช็คแล้วว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะระยะสุดท้ายเลยระยะ4ระยะ 4ค่ะเขาบอกระยะสุดท้ายคือพูดถูกมากเลยค่ะพี่น้อยพูดถูกมากว่าพอรู้ว่าเป็นมะเร็งก็จะตาย ก็จากสภาพคนที่ไปโรงพยาบาลได้กลับมากำแพงเพชรก็สภาพไม่โอเคคือไม่เหมือนจะตายจริงๆอะค่ะดิฉันปรึกษาหมอหลายคนมากว่าจะช่วยยังไงดีคนก็บอกว่าอย่าไปทรมานคนป่วยเลยปล่อยเขาเถอะมีเพื่อนเป็นหมอจบมาจากฟิลิปปินส์ก็โทรปรึกษาเพื่อนก็บอกว่าอย่าทรมานคนป่วยเลยอย่าทำอะไรเลยท่านจะทำไหมคะ คือเราไม่มีโอกาสช่วยเขาเลยเหรอพอรู้ว่าเขาเป็นปุ๊บเขาจะต้องตายเลยเหรอเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดไม่รู้นะเพราะว่าปกติเขาจะไม่ค่อยผ่าให้แต่เราก็เสี่ยงค่ะว่าเราจะผ่ารอดหรือไม่รอดเราก็จะผ่าก็เข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่9 โมงเช้าออกมา4 โมงเย็นคือมันลามไปที่ลำไส้ด้วยนะคะก็อยู่ออกมาวันแรกก็โอเคเหมือนประมาณวันที่ 2เขาก็เริ่มให้อาหารใช่ไหมคะให้อาหารอันนี้เป็นเคสที่น่ากลัวมากนะคะกลัวมะเร็งนะคะคือมีคนส่งอาหารเนี่ยส่งอาหารผิดค่ะ
คือจะไม่ได้ตายด้วยมะเร็งนะคะพี่สาว ครับ กลายว่าส่งอาหารผิดคือเขาจะต้องทานอาหารอ่อนใช่ไหมคะคนผ่าตัดลำไส้กลายเป็นส่งอาหารเป็นผัดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะแล้วพอเขาทานเข้าไปแล้วมันก็จะไปติดตรงที่ผ่าตัด อืม ไอ้ตรงเนี้ยค่ะหมอเข้ามาแบบ คุณจะต้องเข้าห้องผ่าตัดอีกรอบหนึ่งนะพี่สาวก็สายหน้าแล้วว่าฉันตายแน่ๆแล้วฉันไม่เข้าแล้ว ฉันไม่ไหวละอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็ไม่รู้จะทำไงบอกว่าพอเดินออกจากประตูไป หมอหันกลับมามองเขาก็สายหน้าให้หมอดูว่าฉันไม่รอดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเอาฉันเข้าอีกรอบหนึ่งฉันต้องตายแน่ๆฉันสภาพฉันไม่พร้อมที่จะผ่าตัดอีกรอบหนึ่งแล้ว คุณหมอก็ดีมากเลยค่ะตัดสินใจเอาพี่สาวเข้าห้องผ่าตัดเล็กคือใช้สายยางค่ะดูดออกมาก็โชคดีค่ะคือมันหลุดออกมาได้คืออยากจะฟ้องโรงพยาบาลมากเลยค่ะแต่ก็อานิสงส์นะคะทำไปก็คงจะไม่ได้อะไรดีขึ้น สุดท้ายพี่สาวเป็นคนปฏิบัติตนเช่นอาจารย์นิดคนึงนิดจริงๆค่ะเขาปฏิบัติตามที่คุณหมอสั่งทุกประการไม่มีบิดพลิ้วทุกเรื่องที่สั่งทุกอย่างที่ให้ทำหมดค่ะทุกวันนี้ไม่มีคำว่ามะเร็งที่ตัวเขานะคะไม่น่าเชื่อว่าเขาหายได้ แต่เขาเข้มแข็งมากค่ะ เราสรุปว่ารอด รอดค่ะ รอด จะต้องแบบเป็นกำลังใจมากค่ะว่าคนที่เข้มแข็งเท่านั้นนะคะ ถึงจะฝ่าฟันคำว่ามะเร็งได้ วิธีดูแลคนป่วยแต่วันเป็นนี่เป็นอาจารย์สอนเป็นโนนะตอนนี้ก็ไม่ทำมาหากินอะไรแล้วมาอยู่กับอาจารย์ทำยังไง หนึ่งคือต้องเรื่องอาหารการกิน ก็ต้องดูแลให้คลีนเลยค่ะคือจะต้องไม่มีหมูมีไก่นอกจากปลาอย่างเดียวผักไข่สำคัญที่สุด คือธัญพืชอ่ะเป็นสิ่งที่คนเป็นโรคนี้ต้องได้รับเข้าไปเยอะๆไข่ถ้าเกิดเขาได้รับไข่คือมันจะไปทำให้เกี่ยวกับเลือดแล้วก็เกี่ยวกับเลือดถ้าใครได้รับไข่เยอะถ้าใครกินไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องให้เขาเข้าไปในข้าวหรืออะไรก็ได้ค่ะต้องให้เขากินรับให้ได้ อย่างอันนี้เนี่ยไม่กินเลยอ่ะกว่าจะยอมกินได้หนึ่งคือเรื่องไม่กินผักจะกินแต่ไก่กับหมูร้านไม้ขาหมูเห็นไม่ได้ค่ะห้ามแล้วห้ามอีกก็จะกินให้ลองแล้วปรากฏว่าปวดท้องแย่เลยนี่ก็คือห้ามแล้ว คุณ ไม่ หมอ ฟัง สั่งใช่ไหมคะอาจารย์เพน ค่ะ คุณหมอสั่งใช่ไหมคะพวกอาหารเนี่ยหรือว่า คือไม่ต้องให้หมอสั่งเราต้องก่อนที่เราจะดูคนไข้เราต้องศึกษาตรงนี้มาเลยว่าทานได้ไม่ได้บางคนเขาไปทานเนี่ยเขาก็อยู่ได้ไม่ได้บางคนเขาก็กินได้บางคนเขาก็กินไม่ได้ก็หลายอย่างคือต้องศึกษามาไม่ต้องหมอห้ามไม่ต้องห้ามเราต้องไปศึกษามาเองเลยว่าเราจะดู แล้วปกติหมอห้ามไหม ปกติหมอห้าม แล้ว ค่ะ อันนี้ดื้อใช่ไหม นี่ดื้อค่ะดื้อมาก อ๋อเวลาอยู่คนเป็นเงินต้องดุด้วยใช่ไหมมีแอบหยิกเหยิกอะไรไหม อ๋อเย็นได้ ไม่มี นอนได้ เออ ห้ามนอน เพราะว่าคนป่วยเนี่ยนะอาจารย์เป็นคนป่วยเนี่ยจะหงุดหงิดอยู่แล้วไง ใช่ ใช่ไหมแล้วอาจารย์มีวิธียังไงจะหงุดหงิดจะโวยวายดื้อ คือถ้าเขาหงุดหงิดเราก็ต้องมีวิธีที่ว่าให้เขาล่าเริงออกมา บางคนเห็นเขาล่าเริงแต่ลึกๆแล้ว ถ้าจะอยู่24 ชั่วโมงจะรู้ว่าบางทีแบบใครไปเยี่ยมกันเนี่ยคือหนึ่งกำลังใจ บางทีแบบรับรู้บางสิ่งบางอย่างไป แกไม่รู้ตัวว่าแกเนี่ยเครียด แกเครียดนะ แต่ทุกคนไม่รู้แต่แอบดูเขาตลอดหนึ่งคือตอนนี้ก็คือมาได้ตรงนี้บำบัดก็คือดีขึ้นไม่หมกมุ่นตรงนั้น ดีขึ้นเยอะค่ะคือถ้าอยู่บ้านเนี่ยเครียด แล้วคนมาเยี่ยมอ่ะเราก็จะพักผ่อนมันก็มาเยี่ยมจังเลยไม่รู้จะมา ก็คือจะต้องจัดเวลา เออ แล้วคือใครโทรมาถามก็คือ แล้วตอนดีๆก็ไม่มานะ ใช่ พอเราจะตายก็โอ้โหกระเช้ากินก็กินไม่ได้ ไม่ได้ แล้วจะชะเง้อดีๆ มันก็ไม่เอามาให้พอป่วยก็โอ้โหมากันจังเลย แล้วมันรบกวนคนไข้ไหม ถ้าถามว่ารบกวนไหมก็ แต่ส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจ ส่วนหนึ่งคือกำลังใจค่ะ ส่วนหนึ่งคือกำลังใจที่มันได้มาเยี่ยม อืม คือตรงนี้ค่ะก็ต้องดูเวลาเยี่ยมเวลาพักผ่อนนะต้องจัดเวลาให้คนไข้ด้วยกำลังใจ